สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ามาแล้วกับรีแคปจ้ะเมาส์มอยกันจ้ะ EP 5จ้ะเนาะเป็นไงสรุปเค้กเฮ้อสรุปคือเค้กแค่เอื้อมไปหยิเธอหลอกบรองเท้าเธอหลอกให้ฉันวีดนะอาทิตย์หนึ่งเป็นไปได้เออคะไหมที่โกหนึ่งจะแก้ตัว ไม่น่า คือไม่น่าละคือเอาจริงๆคือถ้าถามว่าถ้าถ้าออกมาในแนวนี้มันก็ดีแล้วมันก็สมวัยเอาอืจริงมันสมไว้ๆคือถูกคือความรู้สึกเจ๋งถ้าจะนั้นมาอย่างเก่งคือจุ๊บแก้มไม่ใช่จุ๊บเออปากเออเอออันเนี้ยถือว่าแต่อย่างเงี้ยดีสมวัยกว่านะสมวัยสมสมวัยไว้เพราะว่าจริงถูกแล้วแล้วมันจะลิงก์มาตรงที่ยังไม่รู้ใจตัวเองด้วยเออเหมือนกันถูกต้อเอองเอออันเนี้ยถึงจะสมวัยสมเหตุสมผลสมเหตุสมผลไม่มันสมเหตุสมผลแหละรักครั้งแรกแล้วมันดันความรู้หัวใจกระแตกสึกไม่ใช่สลายเหรอ ความไม่ใช่คือความรู้สึกรักครั้งแรกที่มันมีไงเลยไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักไงเพราะว่าดันไปมีกับเพื่อนไงอืเพื่อนเพศเดียวอืกันอะไรมอย่างนี้ไงมันเข้าใจได้เลยโอ้แต่แบบพอเขาบอกว่าเป็นคนที่ชอบแล้วหน้าเจือนเลอ่ายแบบอันนั้นแบบหน้าออกมากหน้าถอดสีถูกเลยคือตอนแรกจะถ้าลองใจเขาใช่ไหมเออลองใจเขาโดยเขาลองกับพอเขาพูดบ้างปุ๊บตัวเองติดเลยค่ะซีดเลยอ่ะทีเนี้ย ถ้าฉันอยู่ตรงนั้นฉันแซวแล้วนะนี่ดูหมื่นลี้ฉันก็รู้นะว่าชอบเขาเนี่ย ถ้าเป็นอา หน้าชีพเหรอเจือนขเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นนาดเนี้ยออก้าเหรอออออกัสเหรอถ้าเป็นออกัส พูดถึงออกัส EP นี้ฉันชอบมากเขาเรียกอะไรนะสายสืบสายสืบเป็นคือพอรู้เรื่องหนึ่งปุ๊บมันจะมีสองสามสี่อยู่ไม่แล้วมันอยู่ก็จะต้องในทุกสิ่งคอยมองที่จะคาดของเขา สิ่งที่จะคาดอยู่กลางหน้าผากคือทำไมต้องกูเห็นกูปะล่ะอีกแล้วเหรอ เห็นอยู่คนเดียวอะไรอะไรก็กูมือชนกันก็กูแต่อนุ้ย่างที่เรางนิ้งฟ้บอกแหละองคนกูเนาะมันมีก็เห็นความสงสัยอยู่ในหัวแล้วไงเออทีเนี้ยแล้วมันก็มันก็กเลายเป็นแอบเห็ออนช่างสังเกตอะทีเนี้ยเพแล้วฉันราะว่าคนถูกปะล่ะคือสังเกตพฤอื่นมันก็ติกรรมไงมีอยู่ในเหตุการณ์แต่คนอื่นเขาไม่ได้มีความสงสัยในหัวไงเขาก็ไม่ได้สังเกตอะไรเป็นพิเศษแต่อืมตัวยายออก้ายายออกัสมันดันสังเกตไง ไม่แต่แบบดูแลกันเกินไปขนาดเนี้ยมันเป็นใครก็จะต้องเอะปะเอาจริงๆป่ะคือถ้าในเวอร์ชันเด็กตรงนั้นน่ะก็ดูแลมันก็ไม่มีอะไรแปลกป่ะสนิทหนึ่งคนไม่มันก็มีนะจุกดูแลเอกันเบอร์นี้ออะเพื่อจนอ่ะริงๆนะคือมันคิดไม่ได้เยอะแค่เพื่อนจนเกินไปเลยอ่ะนะแต่ดูเออแลเบอร์นี้อะมีนะอย่างมากก็แค่ตัวติดกันแต่ไม่ถึงขนาดดูแลขนาดนี้ไหมมีไม่มีเยอะแยะไปจุกพักเที่ยงไปซื้อข้าวมาให้ก็มีเอซื้ออ ข้าวมาให้เลยอะไรอย่างงี้เบสซื้อข้าวมาให้ซื้อขบัดดี้นมมาให้แบบเสิร์ฟให้ทุกถูสิ่งกอ้าปากอย่างเดียวของถึงปือถึงปากถูกจริงเหรอแต่คือคิดแค่เอเพื่อนอจริงๆมันมีก็แค่เพื่อนคือเพื่อนสนิทที่แบบว่าสนิทจริงๆแบบนั้นเนะมีออแต่อ่าอ่าถ้าแต่มีก็มีถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งมีแฟนมันจะห่างกันทีเนี้ยหมายถึงว่าไอ้สิ่งพวกนั้นมันจะน้อยลงมันจะเฟดลงอืมก็เดี๋ยวแฟนหึงอีกจริงๆไม่หรอกจริงๆรู้ว่ามันไม่ได้แฟนถึงหรอกแต่มันเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องไปสนใจแฟนของเขาไปโฟมากกว่ากัสที่แฟนด้วยมากกว่าด้วยมันเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนั้นณเวลานั้นเขามีแต่อีเพื่อนคนนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยเออืมอเขาก็ทีทเป็นทีทแบบดีเลยแต่ก็คือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่มี อืมอ่ะมีอะไรแล้วก็นึกถึงก่อนมีอะไรนึกถึงคนนี้ก่อนเสมออะไรอย่างเงี้ยจคือริงๆเป็นอย่างนั้นเลยมันก็เลยทำให้ออกัสเนี่ยตั้งมันเห็นคำถามเออตั้งมันเห็คำถามแทนตั้งคำถามนใจแทนพวกเราใจคนดูด้วยนะเออเออประมาณเขาเรียกอะไรนะคุณชอบมันจริงปะไม่ที่แทนใจคนดูคือคุณชอบจุ๊บจริงหรือเค้กเอผมว่าอด้วยหนึ่งที่แทนใจคนดูอ่ะแล้วก็เหมือนแบบคุณชอบโกดสองเหรอนี่อืมเลิกลักเลยคราวนี้เลิกลักเลยเป็นเพื่อนก็แซวนะเอาจริงอืมๆหมายถึงว่าถ้าเป็นเพื่อนในกลุ่มแล้วสนิทกันมากอย่างเงี้ยก็แซวเหมือนกันผัวเมียกันปะเนี่ยพวกมึงสองคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นผัวเอเมียกันแน่อๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันแค่มันก็สนิทกันเลยทำทีนึงให้แบบสนิทกันมากสนุกไงสนุกคนดูก็เลยลุ้นแล้วก็สนุกตามไปด้วยอะไรอย่างเอนี้อเออโมเมนตัมมันเป็นบอนดิ้งแล้วไงเห็นปะล่ะใช่ว่าอีพีเนี้ยมันคือการบอนดิ้งของ5 คนไงเออเออใช่จริใช่งใช่แล้วเขาฉลาดเล่าตรงที่ใช้ฉากที่มานอนเล่นกันที่บ้านของเโกหนึ่งอออืมแล้วเอาผ้าห่มคลุมเล่นกัใชนอ่ะเออ่เออ เออแล้วตลกตรงที่ออกกัดทำไมต้องกู แล้วไปนอนตรงกลางเขา แต่ตอนนี้ลุงยังนึกไม่ออกเลยนะว่าอีกตัวละครหนึ่งมันจะเข้ามาในกวนนี้ได้ยังไงอ่ะยังมีเวลาเล่นจดอีกต้องเจ็ด หมายแล้วไง EP ค่ะใจไม่เย็นลุกมันจดหมายมันมาแล้วแต่ทีเนี้ยหมายถึงว่าตัวละครตัวนั้นนะมันดูไม่ได้สนิทกับๆเดี๋ยวแก๊งนี้หเดี๋ยวรือว่ามีมันต้องมีเหปฏิสัมตุพันธ์เชื่อเธออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เชื่อเธอเดี๋ยวต้องมีเหตุเออคือมันดูได้แล้วมันเข้ามาช้าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันเข้ามาช้าคือถ้าเกิดว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างทางอ่ะยังพอเข้าใจได้เนาะแต่เป็นคนแอบชอบเพื่อนอ่ะคือเนี่ยเหมือนอยู่สีสมมุติว่าไปอยู่สีสีไหนสักสีหนึ่งแล้วมาโผล่อยู่ในซีนด้วยว่ามีนี่ก็อยู่สีนี้สีเหลืองนะสมมุติแต่ก็มายืนอยู่ในกวนเดียวกันอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันไม่เลยไงมันอยู่คนละทิศทางเลยอ่ะอาจจะมายืนแอบดูเฉยๆอะไรอย่างงี้ป่ะเดี๋ยวแฟลต่อไปชแบ็กอาจจะมีมาให้เห็นย้อนเหรอย้อนว่ามันยืนส่อง แฟลชแบ็กใครจะรู้เนี่ยแบบมุมนั้นมุมนี้อะไรอย่างนี้เหรอเออมาก็ยืนเป็นไปได้ตามมาเห็นที่ร้านว่าจขายหนังสือการ์ริงตูนๆแล้วที่นู่นนี่บอกว่าที่จริงๆแล้วคือแอบมองมาตลอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออเออแอบมองเธอเออยู่นะอจ๊ะอย่างเงี้ยเหรอเออก็ไม่แน่นะเขาไปนั่งอาจจะไปนั่งอ่านการ์ตูนอยู่ตรงนี้อีคนนี้ก็มายืนแอก็อยู่บมองข้างหลังตรงนั้นอะไรอย่างนี้ก็จริงจุเป็นไปได้ใช่เป็นไปเอาได้จริงถ้าเป็นไปได้มาอย่างนี้นะดูมีสตอรี่มากกว่าใครเลยนะเออคือแอบสมมุติว่าเอนี่ไปแอบอ่านอในห้องสมุดยายคนนี้ก็ไปนั่งอยู่มุมหนึ่งในห้องสมุดที่มันสามารถมองเห็นเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายเลิศ แอบเจ็บเลยนะลุง เออก็เป็นมันไปได้ก็จะน่ารักไงมันเออน่ารักก็เป็นไปได้ไปอีกถ้าเหมือนเวสมมติว่าหนึ่งคือกลายเป็นว่าจริงๆสตอรี่มันมาตั้งแต่เดย์วันเหมือนกันแต่ว่าแค่เอออีกคนหนึ่งมาแต่แค่ไม่ได้เอามาโชว์แค่หมุนเคนละทางออกันเอแล้วมันอจะเป็นอีกแนวหนึ่งเออตรงกันเอข้ามอกับยายอาชีเอยายอาชีอนี่ลุกแรงคือฉันไปยายอานั่งชีตรงคือนั้น เอาตัวเข้าไปให้เขาอยู่ในจุดที่เขาสามารถจีบเราได้เออมันเลิศมันเลิศตรงนี้ตรงนี้อืมอันนี้คือไม่ต้องจีบอะแต่ว่าฉันจะให้เธอวันนี้เห็นฉันทุกวัน อย่างน้อยวันนี้เราก็เห็นบ้านแล้วนะ เอาจริงๆเราพอเดาได้ตั้งแต่ขับมีคนขับรถขับเบนซ์มาส่งแล้วเราเออพอเรามีคุณหนูเดาได้ว่าลงมาเปิดประตูให้ด้วยแล้วอะเออว่ารวยเบอร์ไหนเราเพอเราได้แต่ออเราก็เข้าใจเด็กอะเนาะคือเอเด็กมันก็ไม่ได้อคิดหรอกแค่ที่บ้านมีรถอะเบเอนซ์เบิร์นเอาจอริงๆสมัยนั้นเบนซ์เรายังไม่แยกไม่ได้เลยว่ามันแพงอืกว่าถูกมกว่าเออรถธรรมดายังไงอะไรเงี้ยก็แค่มีรถบ้านนี้มีรถแสดงว่ารวยแค่นั้นอะเรารู้แค่นั้นแต่พอเห็นบ้านเท่านั้นแหละเชี่ย เออเออ แต่วันนี้ชอบเคมีคู่นี้นะดูเป็นธรรมชาติอะแล้วแบบชอบเคนเวลาที่ตอนที่ถามอะซีนที่ถามว่าเออมันเราไปนอนบ้านด้วยสิเห็นไหมแล้วบอกว่าจะนอนห้องเดียวกันหรือนอนคนละห้องเลยก็ได้ ก็ได้แล้วนางบอกว่านี่เป็นมุกใช่ไหมใช่ปะ เออ แล้วหน้าค่อยๆหุบลงแล้วพอหุบลง แล้วพอก็ยังยิ้ม เออแต่ไม่จิพูดอะไรโอโพมันคือจัมโม่ที่น่ารักที่สุดแล้วอะมันคือจะพูดไลฟ์แอคชั่นจริงๆนะชอบซีนนั้นน่ะตแล้วลน้ำเสียกอ่ะงเห็นไหมน้ำเสียงน้ำเสียง7 เสียง8มากเลยนะอาชีอะเวลาคุยกับออก้าใช่แล้วออก้าวันนี้ก็มีความเท่แล้วเนี่ยแล้วอาชีมันจะไม่ชอบได้ยังไงผู้ชายมาปกป้องเนี่ยเธอผู้ชายมาปกป้องอ่ะถูกปะล่ะคือเอถ้าสมมุติอว่าเริ่มต้นที่อาชีชอบกล้ามาตั้งแต่แรกเนาะแล้วอย่างเงี้ยมันจะไม่ให้ชอบก็ได้ยังไงโอ้เออแบบคิดดูดิแบบกำลังจะเอาใจมีเรื่องโดไปนรุ่นพี่เลยอ่ะแกล้งนี่ขนาดเป็นรุ่นถูน้องมก สี่มาถึงปุ๊บสวนเข้าไปจนรุ่นพี่ต้องถอยอ่ะเออแต่อีเอรุ่นพี่ก็เฮี้ยอเห่าให้ดูซิว่ามึงเป็นเฮี้ยเอออะไรของมึง อันนี้ก็วอนแล้วแหละไม่โดนเด็กต่อย ปากก็ดีแล้วเออจริง ไม่แต่ถ้าของที่ของโรงเรียนฉันเนี่ย
ปกติแล้วคนกระเหลวกระแหลกพวกแก๊งพวกอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมาทำกิจกรรมหรอกไม่มาร่เอวมอ มันจะแอบไปซุกอมันหนียู่ในไปแล้วกลางอะไรไม่อย่างแต่เงี้ย ว่าก็จะมีอีกพอทีหนึ่งก็คือที่ทำกิจกรรมด้วยเหตุผลคือมันไม่ต้องเรียน เออ ไม่มันเลยอ่ะทำกิจมันกรรมมันมันอาจจะเอาชื่อมาลงเฉยๆแล้วมันก็หายไปแหละปลีกตัวไปเลยเออแต่คนที่มาทำงานจริงๆที่คุมน้องๆจริงๆอ่ะจะเป็นคนที่แบบเออมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีวุฒิภาวะหน่อยอืมจะไม่ได้พูดจาอะไรอย่างนี้แต่อาจไม่ค่อยมีจะพูดแต่เท่าที่เห็นเรื่องที่ว่ามึงเชียร์ทีมอื่นทำไมอันนี้อาจจะมีพูดแต่มันไม่เอมันคงอไม่ได้ใช้คำพูดแบบนี้ถูกไหมอืเปรตอย่างนั้นอะไรมเงี้ยอย่าไปเชียร์ทีมเขาสิไม่เลิกเป็นเพื่อนกันสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอันอาจจะนี้ก็โอเคพูดได้แต่ไม่ใช่ให้เห่าอะไรเงี้ยมันก็นิดนึอืงมเกินแล้วแต่เขาชอบเซตติ้งของกีฬาสีเหมือนกันเนาะมันมันมันดูไม่เวอร์วังจนเกินไปอ่ะมันสมัยมันเหมาะที่ฉันมันก็จะเป็นโรงแค่นี้แหละมันเหมาะที่จะเป็นโรงเรียนที่ต่างจังหวัดด้วยไงประมาณอย่างนี้แหละคือแต่อืมความเป็นสีความเป็นสีชัดเจนมากก็คือแดงทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยปเอระมาณอย่างนี้แหอละแต่โอ้สิ่งที่แต่ฉันมีสมัยเนี้ยข้อสังเกตก็คือสีน้ำเงินน่ะแข่งอะไรวะนอกจากแข่งวิ่งวิ่งอ่ะตกรอบแล้วนะตกรอบหมดแพ้บาไม่ใช่ยหมดแล้วเจ๊ก ปริมาณปริมาณนักเรียนหายไปไหนวะ ก็คือก็คือสีน้ำเงินมีแต่ผู้หญิงหรือเปล่าบอลก็เลยไม่ได้ลงบาสก็เลยไม่ได้ลง ไม่มันก็ตัดไปแล้วไงแบบ ผู้หญิงเยอะรอบตัดเชือกไม่มีแล้วเพราะจับอะไรอย่างงี้ฉลากอ๋อมาแล้วก็ได้แต่ผู้หญิงมาควอไง ลิฟายแล้ว เอออะไรนะจุกจะพูดว่าอะไรแต่สมัยนี้อะไรเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะอ๋อ รู้ไหม แต่สมัยเนี้ยลุงแม้แต่ต่างจังหวัดอะกีฬาสีอะสีแดงคือหัวมังกรโผล่ออกมาจากสแตนเลยนะก็ใช่ไงเราถึงมันบอกว่าก็เลยแบบเราถึงบอกว่าในเรื่องมันคือเซตติ้งทำอย่างนี้แหละกำลัโอเคงดีถูกต้องเซตติ้งแล้วดีต้องใช่เสื้อก็ถูกต้อง คือแดงตะโกนเหลืองตะโกนน้ำเงินเตะโกนแบบนี้ออแหละแล้วชุดแก๊งลีดก็ตะโกนอะไรประมาณนี้เลยนี่แหละ แอบเนอร์ไปนิดนึงเมื่อกี้เออพูดถึงเนอร์จะบอกว่าอีพีนี้ฉันชอบออกัสนะน้องเลยนะจัสตินจัสตินตาซินจัสตินหล่อขึ้นนะหล่อหล่อขึ้นมาก หนึ่งหล่อนะสองสองการเนอใช้เสีร์ยงอ่ะเออเสน่ห์มีเสน่ห์ทั้งที่เป็นหน้าอะไรอ่ะฝรั่งเป็นเออคือพูดไทยไม่ค่อยชัดเออแต่เวลาพอมันเล่นอย่างเงี้ยแล้วมันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเป็นคนพูดเหนือแล้วมันมีเสน่ห์มันน่ารักนะเออเออ นางก็เลยใคชอบรสอนส่วนตัวนางนะไม่รู้ว่าถ้าลุงจำไม่ผิดเคยนางให้สัมภาษณ์อยู่ว่ามีคนสอนนางนะภาษาไทยตอนแรกนางพูดไทยไม่คล่องไม่ได้หรออืมเพราะว่าเออนางเป็นลูกครึ่งแล้วนางก็เรียนอินเตอร์มาตลอดอะไรเงี้ยเอเฮ้ยแต่อบอกเลยว่าไม่รู้สึกเลยเราไม่รู้รู้สึกว่า สึกว่าคนพูดไทยไม่คล่องเนาะเออรู้สึกเราอ่ะรู้สึกแค่ว่าอันเนี้ยคือพูดไทยได้เป็นคือเนทีฟอ่ะถ้าสังเกอืมตมันจะมีความจังหวะจากคนที่แบบว่ากระโดดบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยที่อ่ไม่ได้แบบไทอืยแท้มแต่ก็คือชัดเนาะก็หแต่ถือว่ามายถึงว่าพูดชัดแต่แล้วเออแต่พูดชัดแต่การพูดแบบนั้นน่ะส่วนตัวกับฟังเป็นการพูดคล้ายๆเป็นสำเนียงเหน่อแทนใช่ไม่เพราะว่านางพูเพราะดเหน่อเหนือจด้วยแหละริงๆเหนือท้ายอยู่แล้วไงที่ชัอืดมอืแต่มมันมีจังหวะของการเว้นคำวรรคเว้นวรรคมันจะวรรคไม่ปกติอย่างที่พวกเราเว้นกันเออมีหอืลุดมาบ้างมนิดหน่อยๆแต่ซึ่งมันไม่มีอาจจะผลอะไรไงเขาอาจจะติดวรรคติดเว้นวรเอรคจากภาษาอังกฤอษไงเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ชแต่ไม่อบแต่ไม่ชอบแต่มีประเด็นอะไรเลยคือโอเคถูมากเลยกไม่มีประเด็นอะไรเลยแล้วแบบไม่น่าเชื่อว่านี่คือเรื่องแรก อืมคือเล่นเป็นธรรมชาติมากนะคือแบบเหมือนไม่ได้มาเล่นอ่ะเหมือนเข้าแก๊งกันแล้วก็มาซนๆกันอยู่4-5 คนอะไรเงี้ยเออเออเออจริงก็เออจริงก็เลยแบบอีพีนี้ดีเลยอ่ะชอบเลยอะไรอย่างงี้อีกอย่างหนึงที่ชอบคืออะไรคะหน้าหนาวอ่ะทำไมพอพออีโกมันตื่นมาแล้วแบบไม่อยากลุกไปอาบน้ำเพราะอากาศมันเย็นอืมอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยนี้มันไม่มีความมันไม่มีไม่มีมันไม่มีอารคำพูมณ์ที่ดแบบแบบนี้แล้วที่แบบว่ามันไม่มีอุ้ยไม่อยากไปอารมณ์อาบน้ำเลยมันอย่างนี้แล้วอ่ะเย็นไม่มี ไม่น่าเชื่อเนอะเพราะบางว่าทีเครื่องทำน้ำอุ่นที่ติดไว้ก็คือแทบจะไม่ได้ใช้ จริงไม่คือแต่สมัยฟีลลิ่งก่อนอ่ะเรายังพอหาได้แต่เพียงแต่ว่าพอดีเราอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเอมันไม่มีอแล้วอืมันก็มีปลามยปีที่แล้วจำได้ปะล่ะ
เออก็จริงก็เราจูก็ได้เย็บแต่ถ้านฉ่ำอยู่จูบกับบ้านต่างจังหวัดยังมีอารมณ์นี้นะเอยิ่งยิ่งยังเย็นอ๋อเหรอหน้าฉ่ำอยู่ยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ยโอ้ตอนเช้ามาหนาวแบบไม่เราหนาวแบบด้วยแบบเพราะยังไงสมัยนี้อ่ะเฉลี่ยมันก็24-25นะลุงถูอืมกปะล่ะตอนเช้าเย็นอืมแต่สมัยนี้มันจะกลายเป็นเราอาบน้ำฝักบัวอะไรอย่างนี้ไปหมดแล้วไงใช่แต่ถ้าเป็นๆใช่อย่างโปอ่ะมันจะคือรู้เลยว่าอาบน้อาบตุ่มำใส่ในโอ่งในตุ่มหรือเป็นก็เรียกอะไรอะที่เป็นบาดาล เป็นอ่างอ่างเก็บน้ำน้ำอ่างที่มันต้องใช้อ่างอ่างน้ำขันกระเบื้องอ่างขักน้ำในห้องน้ำสเมัยก่อนไอ้ออใช่สมัยเก่าเนาะที่มันต้องใช้ขันในการตักเอออาบแล้วเออมันจะต้องแบบเพราะว่าน้ำมันขังเอาไว้มันมายืนก็จะเย็นเออแล้วต่อจะอาบมันต้องมายืนทำใจอยู่แป๊บหนึ่งแล้วแบบมันน้ำมันไม่เย็นแล้วที่อะไรอย่างส่วนไงเงี้ยแบบลาดแขนทีนึงข้างนี้เททีไม่แต่ที่มันน่ารักที่สุดคือมันกรี๊ดนี่แหละเออเราก็พอตกใจดูแล้วนึกว่าเป็นไรมันทำให้เรานึกพี่หถึนาวงไงแต่โกสองก็ตกใจนึกว่าเพื่อนเป็นไรเห็นไหมลุกพรวดเลยทันทีทันเควันอ่ะออเออเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศการมีประสบการณ์ร่วมอะไรแบบเนี้ยอืมก็เลแล้วการยชอให้เหรียญบอีกแล้วนะการให้เหรียญรางวัลนะจำไว้นะลูกเพื่อนเขาไม่ให้กันใช่ของเป็นของเขาเรียกอะไรนะของไม่ให้หรอโทรฟี่นักบอลมันไม่ให้แลกเสื้อก็ยังกันนะยังได้เลยไม่เหมืให้เสื้ออนนั้นมายังได้เลยแลมันไม่เหมืกเสื้ออนอันนั้นคือนักบอลต่อนักบอลนะถ้าเป็นนักบอลต่อนักบอลมันเรื่องปกติแต่เอถ้านักบอลอเอามาแลกกับอีกคนข้างสนามเอ้ยเอามาถเออดให้อีกคนอข้างสนามอ่ะไม่ใช่เออถอดให้แฟนอ๋อเหรอนะจ๊ะถูกอันนั้นคือถอดให้แฟนหรือไม่ก็คนที่เราชอบอย่างเช่นถ้างานแลนนี่ล่ะสตาร์ลิมปิกที่ถอดเสื้อให้กันน่ะเหรออุ๊ยอุ้ยใครอ่ะแต่อันนั้นเขาเล่นบอลด้วยกันอันนั้นยังมองเป็นเพื่อนได้ อ๋อโอเคใครอ่ะใช่ใช่คนที่มีได้ไหมว้าได้ดิทวองอ่ะคนละเรื่องคนละเรื่องกลับมาเนี่ยแหละคือเขาไม่อย่าให้ให้กันเห็นนะอย่าให้เห็นว่าสตาร์ลิมปิกนี้แก๊งนี้มีให้เสื้อกันนะแกงไหนก็ให้เหรียญไปแกงส้มแล้วค่ะยิ่งกว่าให้เสื้อแล้วค่ะเนี่ยคือให้เหรียญต้นส้มแล้วจุ๊บแล้วค่อยให้ด้วย เออแล้วคนรับเหรียญราก็รับมางวัลคนจุ๊บรับก็รับมาจุ๊บด้วยเนี่ยจุ๊บเหรียญแล้วเหมือนรักก็ไปรางวัลโดยปนอนกอดกติไม่ให้กันนะถูจ๊ะกเขาไม่ให้เพื่อนหรอถ้าอันนี้ไม่ไม่รู้ใช่คิดไปมากกว่านั้นไม่ใชให้หรอก่แล้วถ้างานเพื่อนกันเวลาขี่มอไซค์เกาะยังไงก็ก่อเอวได้ไงทำไมต่ออ่ะเอวได้ปกตินะก่อเอวก่อไหล่ได้อะทำไมอ่ะเกาะไม่เคยแล้วก็ขี่นะเต้มีจับมือมาไม่เคยค่ะขี่มอไซค์ไม่เป็นค่ะก็แค่หมายถึงไม่นั้นแหละค่ะเคยซ้อนน่ะซ้อนเคยซ้อนไหม เออเคยซอสแต่พี่วิน ไม่ก็เลยเกาะไม่ได้ไม่ใช่เดี๋ยวพี่พี่วินวินต่อย ก็เคย ไม่ใช่พี่วินก็เคยแต่ฉันจะไม่ได้เพราะว่าฉันเขินฉันก็จะจับอย่างอื่นอุ๊ยจับอย่างอื่นคือจับอะไรฉันไม่ได้คิดถึงจับเบาะอ๋อจับเบาะ ใช่เนี่ยฉันเขินเนี่ยฉันเขินไม่คือถ้าเพื่อนกันจับกันได้จับเอวจับอะไรเนี่ยได้เอาจริงๆมันไม่ได้อะไรเลยนะไอสิ่งที่ไปจับลากไปจับการล่วงเนี่ยคือเอาจริงๆคือด้วยความทำโมนอ่ะมันก็จะอย่างนี้แหละบอกมึงเอเกาะไว้ดีๆอเดี๋ยวล่วงอืมอืมมันไม่คิดอะไรไปมากกว่านั้นเลยค่ะเราอะคิดเยอะเองค่ะหล่อทำไมคิด นะสมองไหลเป็นอย่างนี้แหละ แต่อ่ะการบายบายการหน้าบ้านหลังนี้ที่เดินข้ามไปบ้านหลังนี้เนี่ยแบบแล้วเสร็จแล้วโอ้ขึ้นไปเปิดโหประตูเปิดหทำยังกับน้าต่างแบบว่าคุยกันต่อจริงบายบายกันเหมือนแบบว่าโอ้อีนี่ต้องเดินทางอีกไกลกว่าจะถึงบ้านอย่างเงี้ยเดินข้ามไป3 ก้าวก็ถึงแล้วว่าบายต้องบินอีกบายกัน12 ชั่วโมงกว่าจะถึงเออบายบายกันแล้วบายบายกันอีกอยู่นั่นแหละ เขย่าต้นทั้งทั้งที่ส้มด้วยไหมทั้งที่เขาไปเดินเจอยืนเจอกันข้างบนชั้น 2หันหน้าคุยกันเหมือนเดิม มาแล้วเปิดดูก่อน GMM Shop ขายยัง ว้ายเธอน้องส้มเหรอ น้องป้อนมาแล้วนะสดเร้อนๆเลยเมื่อกี้อออ๋อคลอดลูกแล้วป้อเหรอนป้อนเก่งเลป้อนแล้ย วแล้วหนูหนูมีลูกไวเหมือนกันนะลูก คุณแม่ไวยใสเหรอ ไว้ คุณแม่ไวใสคุณพ่อคุณแม่ไวคุณพ่อใสนะไวยใสคุณพ่อคุณแม่ไวยใสมีลูกทันชัยเลยอ่ะจริงจริงน่ารักด้วยเธอทุกคนมันอย่าลืมนะดูหลาแล้วเป็นน้องนเดี๋ยวหลานลิงใช่ไหมมาแล้วนะดูแล้วเป็นน้องลิงใช่ใช่ไหมเป็นน้องลิงเป็นน้องลิงอืมเดี๋ยวหลานมาแล้วทุกคน
ติดตามกันได้ไม่เลนานยก็น่าจะคลอดเอ้ยอันนี้เขาเรียกมันยังไม่คลอดสิกำลังตั้งครรภ์สิ อันนี้คือดราฟต์กำลัง หนึ่ง อันนี้คือไปตรวจเอาอัลตราซาวด์แล้วเจอว่าอ๋อมีเด็กอยู่เออ ใช่หน้าเป็นลิงอยู่ เออหนึ่ง เออใช่แล้วก็ เดา เนี่ย ได้เลยว่าถ้าเป็นแมสคอตออกมานะคงไม่ต่างกับโปเกส เอไม่อเพราะเนี่ยกิแล้วลิงนส้มทุกอ่ะวันไงมันก็น่าสงสัยว่าเอ๊ะแพ้ท้องหรือเปล่ากินส้มบ่อยจังเลยก็เลยไปตรวจคันมาหรือว่าเนี่ยก็เจออ๋อแล้ว แค่ ให้ที่เขาเขย่าต้นส้มร่วงต้องรีบมาแกะกินยัดทั้งลูกเลยนะไม่ เดี๋ยวเขาง คืออน ทำหล่นไงรับไม่ได้ เออส้มมากำลังรอรับตอนแรกอะแล้วเพื่อนมาเรียกไงพอหันมาอีส้มร่วงลงมาบนพื้นเออไงโกรธไงรับส้มไม่เได้ออเขาอุตส่าห์ไปเขย่ามาแล้วเอาไปทั้งลูกอ่ะเออกินเข้าไปแล้วรีบแกะทั้งลูกแล้วก็ยัดเข้าปากเลย เอาแล้วกลัวจริงอ่ะเขางอนอร่อยเอออร่อยบอกแล้วส้มบ้านเนี้ยเอโคตรดกเลอยใส่จริงเท่าไหร่ก็ไม่หมดรสจริงสอยสอยยังไงก็ไม่หมดจริงๆส้มบ้านเนี้ยเๆอ่ะส้มเขาเรียกอะไรออส้มทุกฤดูมีลูกทุกฤ all ดู season เออออซีซั่นอ่ะส้มสิ่งที่จะชมต่ออีกหนึ่งอย่างคือโลของการมีต้นไม้และดอกโอ้ไม้สีสันอีโลสวยนี่เก่งงามอลามจริแท้งมันเหลืองมันส้มตลอดเวลาเนาะเออๆแล้วมันแล้วสวยอ่ะ บางพระอ่ะไม่แล้วต้องหาคือเอาเวลาไปจริงๆนะบ้างคือมันไม่เหลือไม่เยอะขนาดนี้แล้วนะใช่ใช่เออแต่นี้คือเมื่อยังแบบก่อนอ่ะได้ซีนที่ยุคนั้น แบบขี่จักรยานได้ยาวๆยังเห็นยุคแบบสมัยนั้นอย่างที่ลุงบอกแหละว่าทุกบ้านแทบจะทุกบ้านในหมู่บ้านในอะไรอย่างเงี้ยในโรอืมงเรียนเนี่ยมีต้นเนี้ยแทบตลอดแทบทุกสถานที่อ่ะเออสมัยนั้นมันน่าจะเป็นสมัยที่เขาฮิตปลูกต้นนี้กันอะไรอย่างเงี้ยใช่กับต้นนี้แหละต้นหางนกยูงอ่ะสมัยก่อนอ่ะจะเยอะในโรงเรียนจะมีต้นหางนกยูงเนี่ยเยอะอ่านหนูยุ่งเป็นยังไงวะทำไมอีต้นชื่อคุณเอ้าอีต้นที่เขาตัดสลับซีนแล้วสีส้มๆอ่ะอันนั้นนะต้นหางนกยูงหรออืมจำไม่ได้แล้วเนาะก็สนุกอีพีนี้มันย้อนรำลึกนึกถึงวัยพร้อมกันลุ้นไปด้วยว่าเขามีความรักกันไหมหรือยังยังไงปั๊ปอะไรอย่างเงี้ยปี้โอกับความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ของเพื่อนแก๊งแล้วสมัยนั้นน่ะอะไรอย่างงี้คือเวลาจะสังเกตอะไรมันต้องสังเกตเห็นณปัจจุบันทันด่วนไงมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่าเอ้ยหลุดมาในรูปถ่ายกูเเห็นแล้วมึงจะออพากันนี่กูซูมดูอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้ไม่มีไม่นะสมัยอันนี้นั้นต้องต้องใช้เห็นด้วยตาตามันต้องเนื้อเห็นตอนนั้นน่ะมันต้องเห็นตาตอนนั้นเนื้อเท่าเขาเรียกนั้นด้วยนะว่าคาหนังคาเขาเอออะไรอย่างนั้นมันเลยดูแบบว่าดิบดีดิบแบบเลิศอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ใช่แต่ถ้าเวลาเห็เนาะนอย่างนั้นนะปฏิเสธไม่ได้นะจะบอก ถูกถูก เปล่าแค่เอื้อมไปหยิบรองเท้าเฉยๆแล้วเดี๋ยวโกหนึ่งก็ทำหน้าอย่างนี้ด้วย เนอะก็ประมาณนี้ทุกคนมานี้เนาะสำหรับ EP 5สนุกสนานมากนะจ๊ะแล้วก็น่ารักมากด้วยอืมแล้วก็อย่าลืมพวกเรามีพี่สาวของม่อนเกตมาฝากฝาแจกกของมาแจกใช่ใช่เป็นกิฟปั่นเทรต์เอาไว้เนกันนะล็กๆจ๊ะกับ น้อย EP ๆน้อห้าเนาะยใช่เนาะแล้วก็เดี๋ยวรอประกาศผลละกันว่าใครจะได้รางวัลนี้ไปนะจ๊ะแล้วก็ทักมาทางเดมได้เลยของ X ของพวกเรานะจ๊ะ ใช่แล้วจ้าเนาะอ่ะแล้วก็รอดูนะครับอีพีหน้าใครมาบ้างป้ากลับมาหรือยังป้าไปเป็นเหย่าอยู่ตอนนี้กลับมาหรือยังหยุดไม่รู้ ค่ะคนละเรื่องป้าค่ะใจลงหม้อเย็นค่ะ ไม่ให้ป้าโดน ป้าป้าโดนลงหม้อเรียกลงหป้า ม้อ ใช่รอติดตามนะครับว่าอีพีหน้าป้าจะกลับมาหรือยังเนาะแต่อีพีนี้พวกเรา3 คนเป็นตัวแทนขอเชิญสมอนะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็พบกันใหม่อีพีหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครับบบ๊าบายย